วันพุธที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2569 ตรงกับวันขึ้น10 ค่ำ เดือน 3 ปีมะเส็ง สีมงคลนำโชคประจำวันนี้ หากต้องการเสริมดวงให้เลือกสีเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับต่างๆ ดังนี้ หากต้องการเสริมดวงด้านหน้าที่การงานให้เลือกใช้สีส้ม หากต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภเงินทองให้เลือกใช้สีเทา หากต้องการเสริมดวงด้านความรักให้เลือกใช้สีขาว ส่วนสีกาลกิณีที่ไม่ควรใช้คือสีชมพู เคล็ดลับเสริมดวงประจำวันนี้ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์น้ำ เช่น การปล่อยปลาจะช่วยเรื่องการสะเดาะเคราะห์และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิตให้ดียิ่งขึ้นครับ แล้วมาเสริมดวงกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับ